ໃຫ້ອະທິບາຍເຖິງອະສັງຂາລິກະຈິດທີ່ເກີດຂຶ້ນ ໂດຍไม่ต้องมีการชักชวนว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง พร้อมทั้งยกตัวอย่างประกอบด้วย คำตอบคือ อสังขาริกจิตเกิดขึ้นได้ดังนี้ หนึ่ง อสังขาริกกัมมะชนิตะปฏิสันธิกตา เป็นผู้ที่มีปฏิสนธิจิตเกิดจากอสังขาริกจิต สอง กะละละกายะจิตตะตา เป็นคนที่มีความสุขกายสบายใจอยู่เสมอ สาม สีตุณหาทีนัง ขะมะนะพะหุละตา เป็นผู้ที่มีความอดทนต่อความหนาวและความร้อนเป็นต้นจนเคยชิน สี่ กัตตัพพะกัมเมสุ ทิฏฐิฐานิสังสตา เป็นผู้ที่เคยเห็นผลในการงานที่จะพึงกระทำนั้นเป็นอย่างดี ห้า กัมเมสุ จินนะวสิตา เป็นผู้ที่มีความชำนาญในการงานที่ทำนั้น หก อุตุโภชนาทิสัปปายะลาโภ เป็นผู้ที่ได้รับอากาศและอาหารเป็นต้นดี อธิบายและยกตัวอย่างประกอบเพิ่มเติมตามความรู้ความเข้าใจของท่านเอง